เดี๋ยวอันนี้ก็ได้ เดี๋ยวผมตวงดูน่าจะพออยู่นะเดี๋ยวผมตวงดู น่าจะได้อยู่สักประมาณ700-800พอดีแหละ
ดีนะ แล้วก็ล้างคาบูกันหน่อยนะ ใช่ มีตัวน้ำยาล้างกันนะน้ำยาล้างที่เราล้างมันก่อนลิ้นผีเสื้อ ลิ้นผีเสื้อซื้อมาเดี๋ยวค่อยทำ ลิ้นพอดีพอดีเลย ปิ้งๆไว้เลยอ่ะ ใช่ นี่พอดี